วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการกินยังไงให้ผอมต้องกินโปรตีนเท่าไหร่มันเป็นยังไงจะ track ยังไงให้ง่ายให้มีความสม่ำเสมอเวิร์กกับชีวิตแต่ละคนและไม่คิดมากเพราะความสม่ำเสมอมีค่ามากกว่าสิ่งใดๆในการลดความอ้วนและมีรูปร่างที่ดีตลอดไปเราชื่อเฟิร์นเราเคยอ้วนมาก่อนเราลดความอ้วนจาก60กิโลเหลือ54กิโลครั้งเดียวจบและเมนเทนมามากกว่า13ปีแล้วเรามาคำนวณโปรตีนกันก่อนนะคะทำไมต้องคำนวณโปรตีนด้วยร่างกายคนเรามีอยู่4อย่างกล้ามเนื้อไขมันกระดูกน้ำการลดความอ้วนจริงๆแล้วมันก็คือเป็นการเอาไขมันลงแล้วเมนเทนกล้ามเนื้อเอาไว้หรือในบางคนนี่อาจจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยซ้ำไปเพราะกล้ามเนื้อเป็นตัวเผาผลาญมันถึงจะลดความอ้วนอย่างสุขภาพดีและยั่งยืนได้ต้องกินโปรตีนให้เพียงพอน้ำหนักคูณ 1.4 จะเท่ากับปริมาณโปรตีนต่อวันอย่างเช่นเราน้ำหนัก54คูณ 1.4 เท่ากับ 75.6 ปัดไปอย่าคิดมากปัดเป็น75กรัมต่อวันหาร3ก็จะเท่ากับ25กรัมต่อมื้อไอ้ตัวคูณเนี่ยมันเป็นเรนจ์นะมันจะเป็น 1.2 ก็ได้ถึง 1.4 คือถ้าใครออกกำลังกายก็ใช้ 1.4 ถ้าใครไม่ค่อยได้ออกกำลังกายเท่าไหร่ก็ใช้ 1.2 และถ้าคูณออกมาแล้วรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปก็ใช้ 1.2 ก็ได้อย่าไปคิดมากมันไม่ต้องเป๊ะเอาคร่าวๆพอและถ้าใครที่ BMI มากกว่า30คือ BMI เนี่ยมันเป็นสูตรวิธีการคูณใช้น้ำหนักกับส่วนสูงเข้าไปเสิร์ชได้ใน Google อะไรเงี้ยไปหา BMI ของตัวเองถ้าคนไหนที่ BMI เกิน30ให้ใช้น้ำหนักเป้าหมายเพราะว่ามันจะเยอะเกินไปแล้วมันจะกินไม่ไหวเราจะมาคำนวณให้ว่าไม่ว่าจะหนักเท่าไหร่คนเราจะกินโปรตีนประมาณเท่าไหร่กันนะสมมุติว่าหนัก75เลยคูณ 1.2 พอเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่ไหวได้90ต่อวันหาร3ก็จะเท่ากับ30ต่อมื้อและถ้าสมมติว่าใครที่ผอมมากน้ำหนัก45คูณ 1.4 ได้63ต่อวันหาร3ก็จะได้21ต่อมื้อจะสังเกตได้ว่าคนเราเรนจ์โปรตีนมันจะอยู่ที่ประมาณ20ถึง30กรัมต่อมื้อเราก็ต้องมาดูว่าไอ้20ถึง30กรัมต่อมื้อเนี่ยมันคืออะไรและมันเป็นยังไงนี่ก็คือลิสต์ของเนื้อสัตว์100กรัมอย่างเช่นเนื้อวัว100กรัมจะได้โปรตีน30กรัมเนื้อหมูจะได้โปรตีนประมาณ25ถึง29เนื้อไก่21ถึง31มันก็จะเป็นเรนจ์ไงเพราะมันแล้วแต่คัดคือแล้วแต่ส่วนของเนื้อเราไม่คิดมากหรอกว่ามันต้องเป็นส่วนไหนอะไรยังไงคือบางส่วนมันก็อาจจะมีไขมันเยอะอยากจะลดความอ้วนก็เลือกส่วนที่มันไขมันน้อยต้องกินโปรตีน20-30 กรัมต่อมื้อก็ประมาณเนื้อสัตว์100กรัมนี่แหละแล้วก็กินจนรู้สึกอิ่มแล้วก็หยุดมันอาจจะต้องเคี้ยวช้าๆหน่อยเพื่อจะได้รู้สึกอิ่มจะได้หยุดได้เนื้อสัตว์หรือโปรตีนเนี่ยเป็นสิ่งที่หยุดง่ายกว่าคาร์โบไฮเดรตนะพวกไอติมคุกกี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะหยุดยากคือมันไม่ต้องเป๊ะอย่าให้ perfectionism มาเป็นศัตรูกับ good enough is good enough จะได้ไม่ต้องคิดมากจริงๆด้านที่เป็นเนื้อสัตว์เป็นไข่ค่อนข้างง่ายชัดเจนด้านที่เป็นพวกโยเกิร์ตพวกอะไรอย่างนี้เนี่ยจะยากขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นโยเกิร์ต100กรัมมันต้องดูข้างกล่องละกรีกโยเกิร์ตจะได้โปรตีนมากกว่าโยเกิร์ตธรรมดาเป็นต้นคอตเทจชีสก็เหมือนกันแล้วแต่ยี่ห้อก็ดูข้างกล่องเต้าหู้ก็ประมาณ8-17ถั่วลิสงมีโปรตีนเยอะมากเลยนะ26แต่ก็มีไขมัน49กรัมก็ต้องดูดีๆอ่ะถั่วเขียวได้2กรัมเองนมวัวนมถั่วเหลืองอะไรเงี้ยมันก็จะได้น้อยลงมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคนที่ไม่กินเนื้อสัตว์อาจจะต้องกินพวก plant based protein shake เข้าไปเสริมเพื่อจะได้โปรตีนให้เพียงพอและนี่ก็คือเนื้อสัตว์100กรัมนี่คือทูน่า100กรัมจะสังเกตได้ว่ามันขนาดเท่ากับประมาณกำปั้นเราเห็นปะจุดมุ่งหมายของเราก็คือพยายามกิน3กำปั้นต่อวันแต่เราพูดจริงๆนะมันไม่ได้แบบนั้นหรอกเพราะว่ามันเยอะมากเลยดูดิเนื้อสัตว์100กรัมเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะอย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยเราไม่ค่อยหิวเท่าไหร่เราก็จะกินไข่2ฟองโปรตีน13กรัมแล้วเราก็กินโยเกิร์ตเพิ่มขึ้นมาอีก1ถ้วยก็อาจจะประมาณ 5-6 กรัมก็จะได้โปรตีนประมาณ18-20ซึ่งมันก็โอเคแล้วตอนกลางวันถ้าเราหิวหน่อยเราก็อาจจะกินเนื้อสัตว์เพิ่มมากขึ้นมันไม่ต้องเป๊ะๆหรอกขนาดคนคนเดียวเนี่ยมันยังใช้พลังงานไม่เท่าเทียมกันในแต่ละวันและกำปั้นเนี่ยดีกับการแทร็กนะเพราะว่าคนที่ตัวเล็กกำปั้นเขาก็จะเล็กคนที่ตัวใหญ่ก็จะกำปั้นใหญ่กว่า
จะได้กินเยอะกว่าสิ่งที่สำคัญคือการเปลี่ยนสัดส่วนอาหารกินโปรตีนเป็น priority กินโปรตีนมากขึ้นและอย่างอื่นมันจะกินได้น้อยลงแค่ทำแค่นี้ก็จะเริ่มรู้สึกถึงความแตกต่างสัก1 อาทิตย์จะเริ่มรู้สึกว่าตัวมันกระชับมากขึ้นตัวเล็กลงและจะรู้สึกเบามากขึ้นวิธีการ track อย่างที่2ก็คือการใช้แอปพลิเคชันถ้าใครใช้อยู่แล้วมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นแล้วมันเวิร์กมากๆเลยก็ดีมากๆก็ควรจะทำต่อไปแต่เราเนี่ยเป็นคนที่ใช้แอปพลิเคชันไม่เวิร์กเลยคือเราไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เรากินเข้าไปบางทีมันไม่มีอยู่ในลิสต์ที่จะเลือกเข้าไปได้มีไอ้นู่นคำไอ้นี่คำคือมันมีความสับสนอยู่ตลอดเวลาแล้วมันทำให้ชีวิตเรายากขึ้นในแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะมีเป้าหมายแล้วบางทีเรากินไม่ถึงหรือกินเกินแล้วมันทำให้เรารู้สึกแย่กับตัวเองการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองมันเริ่มเข้ามาถ้าใครได้ดูวิดีโอทำไมลดความอ้วนไม่สำเร็จเราก็พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์ตัวเองซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญเลยนะที่ทำให้คนเราลดความอ้วนไม่สำเร็จเราจะใส่ไว้ใน description box อย่างไรก็ตามมันอาจจะมีประโยชน์กับคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองกินอะไรเข้าไปวันๆเรารู้จักบางคนนะเขาคิดว่าตอนเช้ากินสมูทตี้ใส่ผักไปแล้วมันเฮลตี้แล้วทั้งวันจะกินอะไรก็ได้ถ้าเขาได้ track เขาจะรู้ว่าโอ้โหที่กินเข้าไปเยอะขนาดนี้ใช่หรออาจจะทำให้เหมือนตื่นขึ้นมาว่าเราต้องเปลี่ยนตัวเองซึ่งเราก็คิดว่ามันก็คงจะ uncomfortable นะแต่ว่าไอ้ที่ทำอยู่มันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่เราไม่ต้องการไงถ้าจะเปลี่ยนผลลัพธ์มันต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างมันก็อาจจะต้องมานั่งปลอบใจตัวเองว่าเฮ้ยไม่เป็นไรนะอันนี้เป็นแค่ชั่วคราวอันนี้คือให้ดูเฉยๆว่าเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วก็มาเปลี่ยนโฟกัสว่าเราอยากจะไปที่ไหนมากกว่าเราเคยได้ไปรู้จักโค้ชพวกนางงามดาราตอนนั้นก็อาจจะอยากจะทำให้ผอมลงมาหน่อยแล้วเราอยากได้ประสบการณ์มากกว่าว่าเขาทำยังไงกันเขาก็ให้ไกด์ไลน์มาว่าควรจะกินเนื้อสัตว์เท่าไหร่กับน้ำหนักข้าวแต่ละวันมันก็จะไม่เท่ากันเนื้อสัตว์300 กรัมวันนี้ข้าว100 กรัมวันถัดไปให้กินเนื้อสัตว์400 กรัมให้กินข้าว150ก็ลองอย่างเงี้ย3 เดือนแล้วเขาก็ให้เราใช้เครื่องชั่งคือเราว่าอาทิตย์แรกดีนะมันจะได้รู้ไงว่าเนื้อสัตว์100 กรัมมันประมาณเท่าไหร่แล้วเวลาเรากินเข้าไปแล้วมันอิ่มประมาณไหนแต่ใน3 เดือนนั้นเนี่ยเราไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่อึดอัดโดนมีกฎให้ทำตามซึ่งเราไม่ค่อยชอบหรอกยิ่งห้ามยิ่งยุเรายิ่งอยากกินเข้าไปใหญ่เลยรู้ป่ะเห็นไอติมเป็นทองคำอะไรเงี้ยและช่วงที่ทำรูปร่างมันก็กระชับมากขึ้นนะแล้วมันก็ดูมีกล้ามเนื้อมากคือบึกมากขึ้นพอหลังจากจบ3 เดือนนั้นแล้วเนี่ยนะเราแบบว่าแบบแตกกระจายใช่ป่ะอีกไม่กี่อาทิตย์เราก็เหมือนแบบไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตคือรูปร่างเรากลับมาเหมือนเดิมเหมือนไม่เคยทำไอ้3 เดือนนั้นมาเลยมันก็คงเวิร์กกับพวกดาราที่เขาต้องฟิตร่างกายไปถ่ายทำอะไรสักอย่างอาจจะไม่ได้เวิร์กกับคนที่ใช้ชีวิตจริงที่อยากจะรักษารูปร่างอย่างนั้นตลอดไปความสุขหรือความพึงพอใจกับการกระทำเป็นสิ่งที่จำเป็นเพื่อที่จะให้มีความสม่ำเสมอเรามีสูตรของการรักษารูปร่างของเรา joyful action หรือการกระทำที่ทำให้เรามีความสุขหรือพึงพอใจมันจะทำให้เราอยากทำมันก็จะได้ทำและมันก็จะมีความสม่ำเสมอและมันถึงจะได้ผลลัพธ์แบบที่เราต้องการในระยะยาว joyful action ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันและเดี๋ยวเราจะมา apply กับอาหารและการ tracking กันมาดูที่ list โปรตีนก่อนว่ามีอะไรที่เราชอบกินบ้างสามารถที่จะหามาได้ง่ายๆแล้วก็อยู่ในบัดเจ็ตอย่างเช่นตอนเช้าเรากิน cottage cheese กับผลไม้หรือบางทีก็จะเป็นไข่2 ฟองกับโยเกิร์ตบางทีเราซื้อกับข้าวมาที่บ้านแกงอะไรสักอย่างนะอาจจะมีต้มข่าไก่เราชอบกินต้มข่าไก่ก็จะดูว่าไก่ประมาณเท่านี้อาจจะเพิ่มไข่เจียวคือไข่ต้มมันก็คงจะดีกว่าแต่มันไม่เข้ากันถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้อง joyful ไงพยายามเสด็จน้ำมันคืออย่าคิดมากเน้นไก่กินข้าวน้อยหน่อยเป็นต้นทำเมนูให้อยากกินเมื่อทำไปเรื่อยๆมันก็จะเริ่มมีไอเดียว่าวันนั้นไปเจออาหารอันนี้วันนี้ไปเจออาหารอันนู้นแล้วมันก็จะเริ่มเป็นเมนูที่หลากหลายขึ้นมาเรื่อยๆที่เราชอบกินแล้วก็จะมีความสุขกับการกินแล้วก็จะได้โปรตีนที่เพียงพอและสัดส่วนของโปรตีนก็จะเพิ่มขึ้นคาร์โบไฮเดรตก็จะลดลง1 อาทิตย์ผ่านไปก็จะเริ่มรู้สึกว่าตัวเริ่มเบาขึ้นเริ่มกระชับขึ้นอะไรเงี้ยมันจะเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาเลยรู้ป่ะมันจะเริ่มมีความสุขขึ้นมาเลยแล้วมันถึงจะทำไปได้เรื่อยๆและมีความสม่ำเสมอจากนั้นก็มาเลือกการ tracking ถ้าใครอยากรู้ว่าวันๆเรากินอะไรบ้างก็อาจจะใช้แอปพลิเคชัน track รู้ดีกว่าไม่รู้เป็นอยู่ในกระบวนการการผอมต้องคิดแบบนี้หรือบางคนที่อยากจะรู้ว่าเนื้อสัตว์100 กรัมเป็นแบบไหนอาจจะใช้เครื่องชั่งสักอาทิตย์หนึ่งเราใช้ประมาณกำปั้นแต่ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามสิ่งที่ต้องจำเอาไว้คือว่ามันต้องเช็คกับความรู้สึกตัวเองว่าเราโอเคกับการกระทำนี้ไหม
สามารถทำได้ในระยะยาวไหมมันทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นไหมถ้ามันไม่มีความสุขในการทำเป็นแอคชั่นที่ลำบากความอยากทำก็ไม่มีพอความอยากทำไม่มีมันก็จะไม่มีความสม่ำเสมอและมันก็จะไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการมันก็จะเศร้าเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เวิร์กอ่ะจะรู้ว่าแอคชั่นอันไหนเหมาะกับตัวเองก็ต้องเริ่มกินดูเริ่มทำเมนูดูแล้วก็เริ่มแทร็กดูถ้ามันรู้สึกลำบากมันก็ต้องมาปรับก็ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆยินดีที่จะปรับจนมันได้โปรแกรมที่เหมาะกับตัวเองที่แฮปปี้ที่จะทำและมันจะได้มีความสม่ำเสมอแล้วก็ในที่สุดก็จะได้ผลลัพธ์แบบที่ต้องการและถ้าใครรู้สึกว่าเราหาแอคชั่นที่มีความสุขไม่เจอเลยเราขอแนะนำให้เข้าไปดูวิดีโอทำไมลดความอ้วนไม่สำเร็จและถ้าใครชอบคอนเทนต์การลดน้ำหนักการรักษารูปร่างเราได้ทำเพลย์ลิสต์เอาไว้ขอบคุณมากที่ดูวิดีโอเรามีอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เสมอเจอกันวิดีโอหน้าบ๊ายบาย